นะคะที่เราตัดไว้นะนี่เห็นไหมที่เราตัดไว้ขีดเส้นไว้ชัดเจนแล้วนะคะวิธีเราจะเย็บชายกระโปรงนะคะจะเย็บชายกระโปรงกันจะใช้วิธีใช้กาวก็ได้นี่นะคะใช้กาวช่วยได้นะคะนี่นะคะพับขึ้นไปให้ดูกันพับขึ้นไปชนเส้นที่เราขีดไว้เลยนะคะคือเส้นไกด์เรานะคะเส้นไกด์เรานะคะนี่คือสาเหตุที่แอดมินบอกว่าทำไมต้องขีดเส้น1 เซนไว้นะคะเพื่อเป็นไกด์ให้เรานะมีใช้กาวมาแต่งหน้าแบบนี้นะคะบางคนไม่มีกาวไม่เป็นไรค่ะเอารีดเลยนะคะได้เหมือนกันให้มันเป็นรอยพับก็จะได้เย็บง่ายๆเหมือนกันนะคะก็จะเป็นรอยแบบนี้มีถนัดอันไหนก็ใช้อันนั้นนะคะไม่จำเป็นจะต้องมีทุกอันนะแต่กาวอันนี้แนะนำมันสารพัดประโยชน์จริงๆนะค่ะแล้วเราก็จะไปเย็บนะคะเย็บเดินเส้นทับนี้เลยนะคะจากที่เราเย็บชายกระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เย็บเส้นเนาด้านบนเลยนะคะ2 เส้นนะคะเห็นไหมใช้ฝีเข็มค่อนข้างห่างกว่าฝีเข็มที่เราเย็บปกตินะคะจะได้รูดได้นะคะทั้ง2 เส้นนะคะให้รูดให้เย็บ2 เส้นนะคะ2 แถวไม่ใช่เรียก2 เส้น2 แถวเป็น2 แถวนะคะค่ะแล้วเราจะมารูดเนากันนะคะเย็บด้านถ้าเย็บด้านถูกนะคะเวลารูดให้รูดด้านผิดนะถ้าเย็บด้านผิดเวลารูดให้รูดด้านถูกนะคะค่ะรูดเนาให้ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วแต่บางคนถนัดนะคะบางคนอาจจะไปประกอบกับตัวเสื้อก่อนแล้วค่อยมารูดเนาให้เข้ากับตัวเสื้อก็ได้นะคะแต่ว่าแอดมินถนัดแบบนี้นะเราก็จะมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะโดยให้ด้านถูกของกระโปรงนะคะกับด้านถูกของตัวเสื้อนะคะเขาบอกแล้วทำไมไม่หาจุดกึ่งกลางคะคือกระโปรงที่เป็นลักษณะตรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้บางทีไม่จำเป็นต้องใช้จุดกึ่งกลางก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นกระโปรงทรงโค้งอย่างเงี้ยอย่างนั้นเราต้องใช้มันจำเป็นต้องใช้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนมือใหม่เนี่ยก็แนะนำให้หาจุดกึ่งกลางของกระโปรงก่อนแล้วก็ค่อยรูดก็ได้นะคะอันนั้นตรงนี้นะคะเห็นไหมประกบแล้วเกี่ยเรียบร้อยเรากลัวเห็นความชั่วร้ายของเราเลยไปทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาเย็บนะคะเย็บที่ 0.5 นะเย็บตรงนี้นะคะจริงเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาดึงได้เอาออกค่อยๆนะคะดึงค่อยๆเราใช้วิธีรูดผ้าออกนะคะรูดผ้าก็จะได้แบบนี้นะคะชุดเราเดี๋ยวเราก็จะมาเย็บนะคะล้มตะเข็บเย็บนะคะให้ด้านนี้นะคะด้านนี้นะพับไปด้านบนนี้นะนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะไปเย็บเป็นเส้นนะคะเสร็จแล้วนะคะเย็บเป็นเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะนี้นะเห็นไหมนะคะขั้นตอนนี้นะคะใครจะตกแต่งตรงนี้จะทำตกแต่งตัวกระโปรงใช้ขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะติดโบติดอะไรใช้ขั้นตอนนี้ก็ได้หรือว่าจะหลังจากที่เราติดกระดุมเก็บด้านหลังก่อนก็ได้แต่เดี๋ยวแอดมินพาไปทำโบก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาปิดด้านหลังเราตกแต่งให้เรียบร้อยก่อนเนาะ